อมลงทรงตัวไม่ดีหลงลืมสัญญาณเตือนบ่งบอกมวลกล้ามเนื้อที่ลดลงอายุ 30-40 ปีจะเป็นช่วงวัยที่มีมวลกล้ามเนื้อขึ้นสูงสุดหลัง 40 ปีมวลกล้ามเนื้อจะลดลงปีละ 1-2% หลัง 50 ปีความสามารถหรือสมรรถภาพของกล้ามเนื้อก็จะถอยลงหากไม่ได้ดูแลให้แข็งแรงในที่สุดส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันหลังอายุ 60 ปีตระหนักให้มากเมื่อผอมลงหรือทรงตัวไม่ดีหรือหลงลืมยังมีสัญญาณเตือนอื่นๆอีกที่บอกถึงมวลกล้ามเนื้อลดลงวันนี้ใส่ใจให้มากกับมวลกล้ามเนื้อกันวัย 50 อัพเราแข็งแรงไปด้วยกัน